ระสือบินได้อย่างไรสิ่งมีชีวิตที่บินได้เช่นนกค้างคาวแมลงต้องมีพื้นที่ปีกขนาดใหญ่เพื่อสร้างแรงยกแต่กระสือไม่มีปีกไม่มีแขนไม่มีโครงสร้างที่กวาดอากาศได้มากพอหากกระสือจะบินได้จริงทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือกระสืออาจจะสร้างสนามไฟฟ้าแรงสูงรอบตัวแล้วผลักอากาศให้เกิดแรงยกหรือที่เรียกว่าแรงขับไอออนร่างกายของมันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าแรงสูงกลางอากาศหลักการคือลองนึกถึงโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์มันลอยขึ้นได้เพราะใบพัดตีอากาศลงด้านล่างแรงๆกระสือก็ใช้หลักการเดียวกันต่างกันแค่มันไม่มีใบพัดแต่ใช้ไฟฟ้าตีอากาศแทนกระสือจะปล่อยไฟฟ้าแรงสูงรอบตัวจนอากาศข้างๆถูกฉีกกลายเป็นอนุภาคมีประจุหรือที่เรียกว่าการแตกตัวเป็นไอออนจากนั้นสนามไฟฟ้าจะเหวี่ยงอนุภาคพวกนี้พุ่งลงด้านล่างลากอากาศรอบข้างไหลตามลงไปด้วยเป็นสายลมเราเรียกมันว่าลมไอออนพออากาศถูกดันลงล่างตัวกระสือก็ถูกดันขึ้นบนเกิดเป็นแรงยกที่เรียกว่าแรงขับเชิงไฟฟ้าอากาศพลศาสตร์ทำให้ลอยได้โดยไม่ต้องมีปีกหรือใบพัดสักชิ้นแล้วในธรรมชาติมีสิ่งมีชีวิตที่ผลิตไฟฟ้าแรงสูงแบบนั้นอยู่จริงไหมซึ่งสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือปลาไหลไฟฟ้าที่อวัยวะประกอบด้วยเซลล์ไฟฟ้าเรียงต่อกันหลายพันเซลล์จนสามารถสร้างความต่างศักย์ได้สูงกว่า600โวลต์แต่กระสือต้องการมากกว่านั้นประมาณ 50,000 โวลต์หรือราวๆ80เท่าของปลาไหลไฟฟ้าซึ่งปัญหาใหญ่จริงๆไม่ได้อยู่ที่วิธีลอยขึ้นแต่ติดอยู่ตรงที่พลังงานที่ต้องเค้นออกมาทั้งคืนนั้นเทียบเท่ากับแบตเตอรี่รถยนต์ทั้งคันกระสือที่มีแค่ร่างเล็กๆจะสามารถอัดพลังงานมหาศาลเอาไว้ได้อย่างไรหากกระสือมีอยู่จริงตามกลไกนี้มันจะต้องเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตที่ปรับแต่งโครงสร้างตัวเองให้กลายเป็นเครื่องยนต์พลาสมาชีวภาพและถ้าสิ่งมีชีวิตหนึ่งทำสิ่งนี้ได้จริงๆมันก็หมายความว่าฟิสิกส์ยอมให้มันเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นเช่นนั้นมนุษย์ก็สามารถทำให้มันเป็นจริงได้เช่นเดียวกันหากวันนั้นมาถึงเราจะไม่เรียกมันว่าผีหรือเรื่องลี้ลับแต่เราจะเรียกมันว่าวิศวกรรมแห่งอนาคต